ไปถึงแล้วเดี๋ยวจะไปเช็คอินความน่ารักแปลงละเบอร์เกอร์คิงกลับมาแล้วกับอาหารฟรีของเราในวันนี้ เครื่องออก 11:20 แต่ตอนนี้จวนเจียนละต้องรีบไปกินข้าวก่อน นี่มีน้ำยาปูกินด้วย มีขนมจีนน้ำยาปูด้วยนะ เครื่องออกตรงเวลาครั้งแรกกับแอร์อาราเบียค่ะพี่น้อง เดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงบ้าง Good morning. So please give it to help. And I'm there also for your safety aboard this aircraft. Sit back. The exits, which are equipped with an automatic evacuation. เหลืออีก5 ชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึง แล้วก็มีสายชาร์จ USB ให้เสียบแซนด์วิช1 อัน 5 USD 150 บาท วันนี้ไฟล์ไม่เต็ม มีคนเดินทางประมาณสัก 70% แม่ไม่มีความรู้ขนาดนั้น ถ้าเราจะกินมันปุ๊บป้ามันก็ดักอยู่ ก็เลือกแบบง่ายสุดไง เขาก็ยอมให้กินดีพกขนมมากินเอง ขนมจากเมืองจีน นี่คือวันผลิต เมืองจีนไม่มีวันหมดอายุ คิดเอาเองไว้หมดอายุเมื่อไหร่ทำแค่วันผลิต ก็ ออก อีก10 ปีกินก็ยังไม่หมดอายุ เขาบอกว่าถ้ากินแล้วรสชาติไม่เปลี่ยนก็กินเถอะค้นพบเกมที่โหลดมา เกมปัญญาอ่อนไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เราถึงไหนแล้ว นี่คือเครื่องบินของเรา เรากำลังจะถึงซาจ้าคือตรงนี้ นี่คือซาจ้านะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเพื่อนๆช่องแคบฮอร์มูสตื่นเต้นไหมคะ คนจริงเท่านั้นค่ะที่จะกล้ามาไฟนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรือ นี่คือ ขนน้ำมัน เดี๋ยวดู นี่คืออาบูดาบีเดี๋ยวแผนภูมิศาสตร์นิดนึง ทางนี้คือดูไบ คือดูไบจะอยู่ต่ำกว่าซาจ้าประมาณ30 กิโล เราเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆแหลมกว่า และเนี่ยที่เราเรียนภูมิศาสตร์นะคะ ก็คือช่องแคบฮอร์มูสนะคะ เขาเรียกออร์มูสหรือฮอร์มูสช่างเถอะเห็นไหมคะ คนจริงค่ะ เรามาดูกันค่ะ นี่เตหะราน แผนที่เขาข้ามไปเลยอ่ะเขาไม่ให้เราดูด้วย เราจะได้ไม่ต้องตื่นเต้น เมืองหลวงมันคือเมืองอะไรอ่ะ เตลาน เตหะราน อิหร่านคือเตหะราน ยังมีอยู่ในแผนที่เนี่ยว่าเขาลบออกจากแผนที่ ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวจะไปเช็คอินที่นั่นกันค่ะเพื่อนๆ Ladies and gentlemen, we have begun our gradual มาถึงแล้วจ้า สนามบินเล็กมากเหมือนสนามบินตอนเมืองแต่ว่าใหม่กว่า
to enjoy great benefits of saving history. Thank you and enjoy your flight. ถึงแล้วจ้าอิสตันบูลวันนี้ลงสนามบินซาบิยาโกเชตแค่ในเวลาเที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนครึ่งของที่เวลาอิสตันบูลเวลาเช้าของประเทศไทยประมาณ4 ชั่วโมงมาถึงคนแรกของสายพานรู้สึกไงบ้างคะ ง่วง ง่วงง่วงเหมือนกันกินข้าวเหนียว เมืองไทยนี่ตีสี่ ใช่ เรามาดูกันที่อิสตันบูลสนามบินที่อิสตันบูลนี่ขี้เหนียวพาสปอร์ตมาก ให้ใช้ฟรีคนละ1 ชั่วโมง แล้วต้องมารูดที่ตู้เอาพาสปอร์ตมารูด แย่มากให้ชั่วโมงเดียวเท่านั้น ไม่ป๋าเลย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเพิ่งได้กระเป๋ารอนานมากไปเดี๋ยวไปหาตู้ ATM แล้วก็หารถเข้าเมืองกันต่อจ้า มาแล้วรถบัสที่จะไปยังทักษิณแต่คันนี้เป็นคันดีคอย คันของเราเป็นคันด้านหน้า นี่ไปทักษิณเอาเป็นว่าตอนนี้เกือบตี 2ละรถก็ยังมีวิ่งอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 1:45 อุณหภูมิภายนอก18 องศา เย็นนิดๆแบบไม่ได้เย็นมากกำลังดี มีกินบุหรี่อับไป เหม็นกว่าที่เมืองจีน มาถึงที่พักละตี 3:30เจ้าของบ้านมาต้อนรับละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นด้วยนะ วันต่อมา ตัวเดิม เรามาพบกับความน่ารักอีกครั้ง โอ้ย ความน่ารัก สวัสดีค่ะความน่ารัก โอ้ย มาถึงตุรกีแล้วแท้ๆ ว้ายเช้าวันแรกของการมาถึงอิสตันบูล เมื่อกี้กด ATM ได้ละ มีตังค์ละ เดี๋ยวกำลังจะไปซื้ออิสตันบูลคาร์ดต่อ เริ่มต้นวันด้วยการส่งคำสั่งพิเศษ ให้หาเมโทรที่ใกล้ๆจะซื้ออิสตันบูลคาร์ดนี่คือคนที่พาเราไปซื้อ ได้อะไรกลับมาค่ะ บริษัทรถทัวร์เมโทร ได้บริษัทรถทัวร์เบโทรนี่แหละ ผู้นำผิด มันก็เหมือนกับว่าเราต้องมีผู้นำที่ถูกต้องชาติถึงจะพ้นภัยสุดท้าย ก็ต้องพาตัวเองไปเหมือนเดิม เดินไกลกว่าเดิมกิโลนึง วันนี้วันเสาร์ที่ 4 มีงานแข่งบอลลีกสักอย่างของตุรกี อยากไปป่ะ กราฟิกภาษาโลโก้เป็นอย่างนี้ โอ้โห ดูคน มาแล้ววันนี้สถานที่ท่องเที่ยวแรกของเราในวันนี้ นิวมอสป่ะ มีผ้าโพก เดี๋ยวโพกก่อน
สองหกห้านะจ๊ะ หืมสุดยอดเลย มีขนมฟรีให้กินด้วยหยิบให้ด้วย91เย่ฝนตกทั้งวัน มาซื้อดอกกล้วยไม้กันดีกว่า โอ้ไม่ใช่ดอกเฟื่องฟ้า โอ้โห แพงมาก1,500 Abla ha kopar çek. Aynen. ฝนตกแล้ว Vallahi seni orada taşlar tanımıyor ya. Konuşuyorum ya. Herkese yeğenliyor. Bak kardeşim. Ya bak. Bak tamam. อยากลองชิมจังแต่ไม่ซื้ออ่ะ ก็หยิบชิมดีว่าเป็นไง Abi Türk. มาแล้วของกินฟรี ชีส เลิศมากเลยของกินฟรี โจโจ้วันนี้เรามาทำมิชชั่น มิชชั่นอะไร หากินชีสฟรีและของฟรีที่ตลาดเอมิโนนุกัน กำลังไปมอสฟรีอันดับ 3 ของวันนี้อันนู้นละสะดวกนะ ป้อนแผนที่ว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้มีอะไรให้เที่ยวฟรีบ้างหรือเข้าฟรีบ้าง มันก็คิดมาให้4-5 อันแล้วก็เลือกเอา แล้วมาเรียงลำดับมาให้ด้วยนะ ว่าไป1แล้วไป2แล้วไป3ยังไง
เดี๋ยวเราจะเข้ามอสนี้ แต่ก่อนจะเข้าเรามาดูวิวทางขวามือของเราก่อน นี่คือวิวอิสตันบูลจ้า สวยเนาะแมวดำมาก เจ้ามาเดี๋ยวจะชี้ให้ดูอะไร นี่คือหลุมฝังศพสมัยออตโตมัน อืม ป้ายหลุมมันเป็นแบบออตโตมัน อืม เห็นด้านบนปะที่มันเป็นกลมๆ เป็นอย่างเงี้ย นี่คือผู้ชายนี่คือผู้ชาย ถ้าเป็นดอกไม้คือผู้หญิง และอันเนี้ยมันเป็นแบบบางทีเป็นบทกวีคำจารึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าอะไร ถ้าเป็นป้ายผู้หญิงที่เป็นลวดลายดอกไม้ อันนั้นก็ป้ายผู้หญิงอย่างเงี้ย อืม เหมือนกันแล้วแต่ แล้วดอกไม้ก็มีแล้วแต่ว่าชอบดอกอะไรยังไงนะ ก็แล้วแต่ อย่างนั้นถือว่าผู้ชาย ผู้ชายอันนี้ใช่ปะ ใช่ ใช่ อันนี้ผู้ชาย มีกลมๆเหมือนมีหมวกอะหมวกอะคือผู้ชาย แต่ก็ถ้าปีกย่อยกว่านั้นก็ไม่รู้ละเนี่ยข้างหน้าเห็นปะผู้หญิงเป็นแบบพรึบเลย สวย ชอบ มีเป็นชอบแต่ถ้าเป็นเราเอาเป็นตัวนกยุงได้ไหมอะชอบนกยุงเป็นตัวนกยุงได้ปะนกยุงเหมือนเมื่อวานที่ใหญ่กว่าไก่งวง นกยูง Animal Drop อะ Animal Drop มามอสยังไม่เข้ามอสไงมาดูหลุมฝังศพก่อนแล้วก็ดูวิวก่อนพระอาทิตย์ตกตรงนี้ถ้าจะสวยนะ ไปกันต่อค่ะ ได้เข้าละ เห็นเขาบอกว่าปิดประมาณ5ไม่ถึง5โมงอ่ะ4โมง45ปิด สวยอยู่นะ เขามีแบบกระเบื้องเป็นสีฟ้าๆด้วย น่าจะมีทางเข้าไปด้านใน เข้ามาทางด้านในแล้วคนเยอะมาก สวยอยู่ปึ๊บเมื่อกี้ไกด์คนข้างหลังเขาปรบมือ ถ้าปรบแล้วมันจะมีเสียงกล้องเนี่ยก็จะได้ยินเสียงคนปรบมือเป็นระยะโจโจ้ลองปรบมือสิคะลองปรบมือว่าเสียงกล้อง2 ทีก็พอสิเป็นชุดอย่างนั้นมาแล้วจ้าอาหารในวันนี้เป็นแซนด์วิช Buyurun abi. ไก่ประมาณนั้นโดนเนอร์ไก่แต่ของพี่ก็จานมาเดี๋ยวดูแล้วหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวกินเสร็จจะไปซื้อกาแฟร้านตรงนู้นมาละโอ้ควันขึ้นเลยดูน่ากินหลังจากเดินไปแล้ว2 กิโลถึงแล้วจ้า5 โมงเย็นแดดกำลังสวย
está lejos, tenían que poner luces más fuertes cuando nosotros... เย็นปะโอ้เย็นจริง ปิดซ่อมตั้งหลายปี ยิ่งใหญ่สมคำเล่าลือ ถนนแบบเป็นหินก้อน แบบถนนยุโรป เดินแล้วเมื่อยเท้ามาก เป็นยังไงบ้าง นี่คือมิลค์เชคของที่เบอร์เกอร์คิงก็คือไอศครีมแบบวานิลา แล้วก็ใส่กาแฟไปจอกหนึ่งจบ นี่ช็อกโกแลตซันเดย์เป็นไงบ้างก็เป็นไอศครีมแบบกาแฟอ่อน เป็นวานิลาใส่กาแฟอ่อนๆก็ยังเป็นวานิลาอยู่ ๆ ก็ดีแล้ว ทุ่ม 1แล้วไงเสร็จได้นอนหลับ มาหาอะไร มาหาไหนดูได้หน่อย สวัสดีค่ะแม่ผมหยิก แม่ผมหยิกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหยิก มาผมไม่หยิก จะเป็นปากซอยเดินตาม ไม่ได้ให้อาหารมันเนี่ยแบบแค่มันมาทักน้ำที่หน้าบ้านแล้วมันก็เดิน เริ่มต้นวันด้วยซูเปอร์มาร์เก็ต ดูคุณพี่คนข้างหน้าซื้อมะเขือเทศ2 ลูก และนี่คือกล้วยหอมของเราและถั่ว เราต้องการโปรตีน แฮปปี้วันอีสเตอร์ วันนี้จะพาเมียไปเที่ยวไหนคะ วันนี้พาไปเดินสวนสาธารณะที่เราเคยเดินเมื่อ3 ปีที่แล้ว ไปดูดอกไม้ วันอีสเตอร์พาเมียไปรับชมดอกไม้นะคะ เนี่ยอันนี้สนามบอลที่เมื่อวานแข่ง ตรงนี้เหรอฝั่ง ใช่ นี้เหรอ ใช่อันนี้ไง วันนี้แดดดี เราจะได้ถ่ายรูปดอกไม้สวยๆ โอ้ คนมาตกปลาเต็มไปหมดเลยฤดูนี้ตกปลาได้ Please put closer your Istanbul card to the card reader. ตรงนู้นเหรอ เริ่มหาของกินละ ตอนนี้มาจากขนมรายการต่อไปนูเทลล่า นี่ก็รสเข้มๆ ขายผลไม้ ด้านล่างมีที่นั่ง ถ้าหนาวๆเดี๋ยวคนก็หนีมานั่งข้างล่าง อันนี้บันไดขึ้น ร้านขนม ขายสารพัดชาและของกิน โอ้โห
นี้ผู้โดยสารใหม่เพิ่งขึ้นท่ามา ลุงถอดเสื้อตกปลา คนจริงไง ลุงถอดเสื้อโอ้โหปลาหึ่มเลยดู คนจริง ปลาหึ่มเลย แต่ต้องเดินไปฝั่งนู้น นั่งตากแดดเป็นฝรั่งนั่งตากแดดเป็นฝรั่งจ้า เหนื่อยมาก กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงครึ่ง เที่ยง 40 มีเวลาอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง อืม นั่งแต่เตร่ กลับมาเยือนอีกครั้ง หลังจากผ่านไป 3 ปี คนเยอะวันนี้วันอีสเตอร์ วันอีสเตอร์คนเยอะมาก คนมุสลิมก็มาเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์เช่นกัน มาปิกนิกวันอาทิตย์ พกผ้ารองโต๊ะมาและชามาเป็นของตัวเอง ไหนดูดิรถอะไร hareketli, kanlıca, Anadolu güzel, bebek.
กลับมาอีกครั้งกับการกินอาหารตุรกี มาที่ชื่ออะไรนะดูรัมเขาเรียกอะไรเคบับคนดีคนเดิมเคบับแถวบ้านราคาถูกสุดละ90เตอร์กิชลีลาไม่ถึงประมาณไม่ถึง70 บาท ก็เอาแบบกลับบ้านเดี๋ยวก็ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงถ้าเพิ่มอีก10ก็จะได้โยเกิร์ตแต่โยเกิร์ตที่นี่ไอรานมันเป็นโยเกิร์ตแบบเค็มยังไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ก็ตามนี้ละกันวันนี้มีบอลแมตช์ใหญ่ เสื้อลายทางนั่นคือของทีมเฟเนบาเช่เจ๋งมากเลยอ่ะเอาอัลฟาโรมิโอขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยข้างหลังอัลฟาโรมิโอ F1 ทีมบิยอนรถเข็นเด็กเช็คอินมาจากบ้านแล้วนี่คือการดรอปกระเป๋าด้วยตัวเองขณะนี้เรากลับมาที่สนามบินซาบิฮาโกเชนอีกครั้งเพื่อจะนั่งเครื่องไปยังสนามบินเดรามันเมื่อกี้น้ำเปล่าตรงนู้นเห็นขายขวดหนึ่ง90ยังจะเป็นลมอยู่เนี่ยน่าดูดินี่คือราคาน้ำเปล่าขวดละ90อ่ะแพงเนี่ยดูดิ210โอ้ยอันนี้แพงว่ะแพงเวอร์เมื่อกี้มีเรื่องตื่นเต้นอีกแล้วจะเล่าให้ฟังเมื่อกี้ เธอต้องฟังสิเพราะว่าตอนนี้เธอไม่ฟังแต่ว่านานกว่านี้หลายๆปีเธอจะฟังเพราะว่าเธอจะลืมไปแล้วเธอจะตื่นเต้นเรื่องก็คือเมื่อกี้ตอนไปเช็คอินวันนี้เราก็นั่งสายการบินปีกาซัสใช่ปะเสร็จแล้วมันก็ให้เช็คอินออนไลน์ล่วงหน้าแล้วก็เช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยละทีนี้พอไปโหลดกระเป๋ามันก็ขึ้นว่าให้โหลดกระเป๋าก็จำได้ว่าตอนซื้อก็ติ๊กน้ำหนักมาว่าคนละ15 กิโลพอตอนโหลดปุ๊บใบแรกไปละ14 กิโลใบที่2กำลังจะโหลดตามปรากฏว่าใบที่2มันขึ้นว่าเหลือโควต้า1 กิโลแล้วต้องจ่ายเงินเพิ่มจะจ่ายเงินเลยไหมก็เลยตกใจมากว่าตอนซื้อก็กด15 กิโลคือเวลาเราซื้อออนไลน์มันจะขึ้นว่าจะเอามาแบบไม่มีกระเป๋าไหมหรือว่าเอากระเป๋าใช่ไหมแล้วกระเป๋ามันก็จะมีให้เลือก15 20 25แล้วก็ลองทำท่าว่าจะไปกดซื้อมันก็มีกฎแบบนั้นก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าหรือว่าเรากดผิดวะเตรียมละซื้อกระเป๋าน้ำหนักเพิ่มไปเลยมันเกินมา10 กว่าโล12 โลแล้วเวลามันซื้อน้ำหนักกระเป๋ามันมีแค่เกิน5 กิโล1,200เตอร์กิลีลา5 กิโลนะแล้วถ้าโกน10 กิโล 2,400แล้วถ้าน้ำหนักเรา12 กิโลใช่ป่ะเราต้องซื้อ15 กิโลซึ่งเป็น 3,600เตอร์กิลีลาเชื่อเห็นแล้วใช่ป่ะตอนแล้วตอนกูซื้อ10 กิโล10 กิโลมันก็ 2,400แพงกว่าค่าตั๋วอีกอะคือค่าตั๋วเราซื้อค่าตั๋วเราซื้อ2 คนประมาณ 2,700อะคือถ้าซื้อน้ำหนักกระเป๋าอย่างเดียว 2,400จะร้องไห้แต่มันถ้ามันแบบมันเป็นความผิดของเราต้องซื้อไงมันก็เลยมา2 กิโลแล้วก็ว่าเราแบกอีก2 กิโลก็ได้ใส่กระเป๋าแฮนด์แบ็คก็ตอนแรกคิดว่าถ้าซื้อ10 กิโลก็ได้7 กิโลแบกคือถ้าซื้อ10 กิโลนี่ก็ยังร้องไห้นะแต่แบบจะเป็นลมแล้วอะก็เลยวิ่งเอาตั๋วไปเขาดูเขาบอกไม่คนละ15และอีผู้หญิงคนที่อยู่ห้องเรียกเขาผู้หญิงคนที่อยู่ห้องขายตั๋วฉันบอกอยู่แล้วไงว่า15ไปไม่เห็นหรอว่าฉันเหนื่อย แล้วมันชักสีหน้าด้วยเราก็แบบโอเคพี่นึกถึงผู้หญิงเยอรมันคนนั้นที่เราเจอที่สถานีรถไฟเยอรมันเลยอะเบอร์ลินพี่เขาแรงมากเลยแล้วหน้าเขายังสวยเลยแล้วหน้าเขาแบบกูเหนื่อยอย่ามากวนใจกูกับคำถามเหล่านี้ได้ไหมค
คนที่มากดให้เราอ่ะ เห็นคนไปมุงเขาเยอะแม่ ไม่ฉันเปลี่ยนเคาน์เตอร์แล้วนะมาอีกเคาน์เตอร์หนึ่งจะร้องไห้ อย่างน้อยวันนี้เราก็ซื้อตั๋วในราคา 2,700 เตอร์กิชลีลาคนหนึ่งตกพันเศษๆรวมน้ำหนักกระเป๋า อุตส่าห์กดตั๋วโปรได้ ฉันไม่ควรจะพลาดกับน้ำหนักกระเป๋าแบบนี้ไง ไม่ไหวแล้ววันนี้เหนื่อยมาก วันนี้เหนื่อยมาก โคตรเหนื่อยกว่าเมื่อวาน เหนื่อยกว่าเมื่อวาน เออ ราคาสตาร์บัคที่สนามบิน แพงสุด 420 คูณ8 8432อุ้ยจริงเหรอ 87 เกือบ300แน่ โอ้ยสนามบิลสวยมาก เมื่อที่แล้วได้ดูด้านบน ตอนนี้ดูขาเข้า